ณะที่ราคาผลผลิตอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงค่ะตอนนี้ได้ว่ากระแสดีไม่เคยตกนั่นก็คือเรื่องของสละค่ะไปเยี่ยมสวนสละที่สละลุงทันคุณผู้ชมซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงปัจจุบันค่ะสวนสละแห่งนี้กลายเป็นสวนสละเพื่อการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วค่ะพูดคุยกับพี่วิชัยดำเรืองลูกชายลุงทันซึ่งเป็นคลื่นลูกสองที่ยอมทิ้งป่าคอนกรีตจากอาชีพที่เรียนรู้ทางด้านของวิศวกรรมค่ะมาเรียนรู้เรื่องของเกษตรจากเต็มตัวแล้วก็ที่สำคัญรับช่วงต่อจากคุณพ่อก็คือลุงถันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่วิชัยบอกเขาว่าตัวเองเริ่มบุกเบิกที่ดินแปลงนี้กับคุณพ่อมาตั้งแต่ปี 2511 โดยเริ่มจากการทำสวนยางทำนาปลูกผลไม้แล้วก็ทดลองปลูกพืชเพิ่มขึ้นมาใหม่โดยมีคุณพ่อคือลุงถันดำเรืองเป็นผู้พลิกแนวคิดจากการทำสวนยางและสวนผลไม้มาเป็นสวนสละเมื่อปี 2543 ค่ะโดยบอกว่าครอบครัวเนี่ยเป็นคนชอบคิดชอบทดลองชอบความก้าวหน้าค่ะมีการเดินทางไปศึกษาดูงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จันทบุรีจนได้แนวคิดแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับสวนสละของตัวเองจากนั้นค่ะมีการตัดสินใจปรับสภาพพื้นที่เพื่อทำสวนสละตั้งแต่ปี 2543 โดยซื้อสละพันธุ์เนินวงจากจังหวัดจันทบุรีมาปลูกรอบแรกเนี่ย500 ต้นจากนั้นก็มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เรื่องของการทำสวนสละอย่างจริงจังแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนมีความอดทนขยันค่ะอดอ้อมและที่สำคัญคือซื่อสัตย์ช่วยเหลือสังคมมาตลอดจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงปัจจุบันค่ะครอบครัวได้ขยายพื้นที่ปลูกสละเพิ่มขึ้นเป็น20 ไร่มีต้นสละกว่า 1,000 ต้นตอนนี้ก็ปลูกอยู่4 แปลงในพื้นที่ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะที่สำคัญตอนนี้ก็มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการถูกต้องตามหลักวิชาการจนได้รับใบรับรองคุณภาพตามโครงการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน GAP ทุกแปลงด้วยค่ะพี่วิชัยบอกว่าหลังจากเรียนจบด้านวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพตัดสินใจทิ้งอนาคตขับผันตัวเองมาเป็นชาวสวนเต็มตัวร่วมสารเจตนารมณ์ของบิดาแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์สวนสละให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ผลักดันสู่เส้นทางการท่องเที่ยวของอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงที่สำคัญสวนสละลุงฐานแห่งนี้ยังมีจุดเด่นในเรื่องของความสะอาดร่มรื่นที่สำคัญคือสวนสละแห่งนี้ให้ผลดกตลอดทั้งปีและที่สำคัญยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มชิมรสสละสดๆจากต้นอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะพี่วิชัยบอกว่าภายหลังจากการเข้ามาดูสวนสละอย่างเต็มที่มีการต่อยอดสวนสละแห่งนี้ค่ะในการที่จะเปิดเป็นแหล่งจำหน่ายต้นกล้าสละพันธุ์เนินวงพันธุ์สุมาลีรวมไปถึงการให้คำแนะนำในการดูแลรักษาต้นสละตลอดเวลา3 ปีให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็ที่สำคัญคือการรับซื้อผลสละจากเกษตรกรเจ้าของสวนในพื้นที่ในแบบราคาประกันกันด้วยและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการให้คำแนะนำในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อลดต้นทุนภาระของการปลูกต้นสละด้วยไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับข้อมูลดีๆแบบนี้จากพี่วิชัยดำเรืองลูกชายจากสวนสละลุงทันค่ะคำว่าสละลุงทันได้เกิดขึ้นมาเพราะผมอยากให้เป็นแบรนด์ของสละคำว่าสละลุงทันผมใช้คำว่าสละสอเสือสละโรลิงสละอะเพราะนี่คือคำว่าสละลุงทันแต่ถ้าเป็นสอเสือโรลิงสละคือสละชีพเพื่อชาตินี่คือเป็นแบรนด์ก่อนที่จะเริ่มเป็นสละลุงทันและก็เป็นสละลุงทันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วหลังจากนั้นพอมีคนมีอะไรมีการเกิดการท่องเที่ยวขึ้นมาก็เริ่มจัดรูปแบบการท่องเที่ยวเป็นรูปธรรมนามธรรมโดยมีบริษัททัวร์โดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงหลายพื้นที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องพื้นที่ผมมีจำกัดคนในพื้นที่ก็มีจำนวนจำกัดเลยก็มีการต่อยอดเอาต้นกล้าให้กับคนอื่นไปปลูกแล้วก็มีการซื้อขายอย่างผมเป็นเซ็นเตอร์อยู่ตรงนี้มีการซื้อขายกันอย่างครบวงจรเป็นแบรนด์ของสละลุงถันทั้งคนซื้อและคนขายมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของสวนสละลุงถันอย่าง100%ครับผมคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้เคยไปลิ้มชิมรสสละจากสวนสละลุงทันค่ะไปเยี่ยมไปเยียนไปอุดหนุนที่สำคัญไปทานผลสละสดๆจากต้นได้เลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้คุณผู้ชมได้ชิมที่สำคัญก็ยังได้เลือกซื้อกันกลับบ้านด้วยสำหรับสวนสละลุงทันคุณผู้ชมตั้งอยู่ที่บ้านหนองธงในอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงใกล้ๆกับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเราไม่เท่าไหร่เลยคุณผู้ชมคะเดินทางไม่ถึง1 ชั่วโมงคุณผู้ชมได้ลิ้มชิมรสสวนสละคุณภาพของที่นี่ที่สำคัญเป็นสวนสละเกษตรอินทรีย์ปลอดภัย 100% ด้วยใครที่สนใจค่ะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่พี่วิชัยดำเรืองหมายเลขโทรศัพท์0848593571และ0899779091ค่ะ